รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการรู้เรื่องเมืองไทยนะครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวดีๆมากมายในสังคมไทยที่คุณผู้ชมอาจจะยังไม่รู้ครับแต่เราจะนำมาเสนอสู่สายตาคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมครับถ้าจะพูดถึงเรื่องของสัตว์เลี้ยงนะครับที่น่ารักหลายๆคนก็อาจจะนึกถึงน้องแมวหรือน้องหมานะครับซึ่งก็เป็นสัตว์เลี้ยงที่น่ารักของเจ้าของหลายๆคนนะครับแต่ถ้าเราจะมองอีกมุมหนึ่งครับสำหรับสัตว์เลี้ยงที่แปลกนะครับที่หลายๆคนอาจจะไม่นิยมนำมาเลี้ยงกันนะครับวันนี้ครับเราจะมาติดตามกันเพราะว่าจะมีกลุ่มคนที่ชอบเลี้ยงสัตว์แปลกนะครับสัตว์เหล่านี้ครับแน่นอนว่าไม่ใช่นกไม่ใช่กระต่ายไม่ใช่ปลาหรือว่าหนูแฮมสเตอร์แน่นอนนะครับถ้าคุณผู้ชมอยากรู้แล้วนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาติดตามพร้อมๆกันครับก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่มีพิษฮะถ้าเกิดว่าที่เราเลี้ยงกันปกติแล้วเนี่ยจะมีพิษก็แต่ในตระกูลของแมงมุมปกติเพราะว่าปกติแมงมุมทารันทูล่าเนี่ยเขาก็มีพิษอยู่แล้วสนับสนุนโดย Toyota Hilux Levo TRD ปัญหาผมร่วงผมบางผมขาดร่วงปรึกษาศูนย์การแพทย์ธนบุรี02-466-9955กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการนะครับอย่างที่ผมได้บอกคุณผู้ชมไปแล้วครับว่าช่วงนี้ครับเราจะมาพูดคุยกับกลุ่มคนรักสัตว์แปลกนะครับซึ่งตอนนี้ครับในสตูดิโอของเราเห็นครับว่ามีสัตว์หลายประเภทมากมายครับที่หลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นแน่นอนครับวันนี้ครับขอต้อนรับกลุ่มคนรักสัตว์แปลกทุกๆคนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวแนะนำตัวกันก่อนครับว่าใครชื่ออะไรกันบ้างครับก็ชื่อกล้องนะครับชื่อกรวิทย์ครับผมมาจากกลุ่มคนรักสัตว์แปลกคลอง6ครับโอเคแล้วเดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงนะว่าเลี้ยงอะไรกันบ้างครับสวัสดีค่ะชื่อน้ำค่ะมาจากกลุ่มคนรักสัตว์แปลกเมืองโอ่งค่ะโอเคครับสวัสดีครับชื่อตังครับมาจากโคราชเอซูติกเพจครับครับคุณก้องคุณน้ำคุณตังนะครับหลายๆคนครับก็เลี้ยงสัตว์ที่ไม่ธรรมดาจริงๆซึ่งทั่วๆไปก็จะไม่ค่อยมีใครเลี้ยงแบบนี้นะครับนอกจากกลุ่มคนที่รักสัตว์ประเภทเดียวกันอย่างคุณตังจะเห็นว่ามีแมงมุมเกาะอยู่ตรงเสื้อด้วยนะครับคุณน้ำก็จะมีงูนี่นะครับนี่ก็จะเป็นจระเข้เผือกครับจระเข้เผือกนะครับเราจะมาดูกันครับว่าด้านหน้าผมครับคุณผู้ชมมีอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวลองไล่เรียงดูครับอันนี้จะมีตุ๊กแกใช่ไหมครับตุ๊กแกเสือดาวครับแล้วก็เป็นตุ๊กแกจากทะเลทรายครับหน้าตาน่ารักมากน่ารักครับเขาจะปากยิ้มตลอดเวลาครับด้านนั้นจะเป็นตัวอะไรครับด้านนี้อันนี้จะเป็นเลดไอคอคไดสกิ้งหรือว่าจิ้งเหลนจระเข้ตาแดงค่ะคือครับเป็นจิ้งเหลนพวกอยู่ตามชายน้ำนะคะมาจากอินโดนีเซียตัวนี้มาจากอินโดนะครับตัวนี้มาจากไหนนะฮะตัวนี้มาจากตะวันออกกลางครับครับด้านล่างนี่คืองูคอนสเน็กครับครับตัวนี้จะมีความพิเศษอะไรยังไงบ้างครับมันจะเป็นสีสันลวดลายครับพวกนี้จะมีเป็นร้อยสีครับตัวนี้มาจากประเทศไหนครับอันนี้มาจากอเมริกาครับอเมริกากลางครับแล้วตัวด้านข้างตัวนั้นก็เป็นเม็กซิกันแบ็คคิงสเน็กครับอันนี้เป็นงูคิงครับมาจากเม็กซิโกครับผมขอถามรวมๆอย่างนี้ก่อนละกันว่าสัตว์ทุกประเภทนี้มีพิษไหมครับก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่มีพิษฮะถ้าเกิดว่าที่เราเลี้ยงกันปกติแล้วเนี่ยจะมีพิษก็แต่ในตระกูลของแมงมุมปกติเพราะว่าปกติแมงมุมทารันทูล่าเนี่ยเขาก็มีพิษอยู่แล้วในตัวของเขาเองอย่างตัวนั้นมีพิษไหมครับมีครับผมแต่เป็นพิษอ่อนมากชื่อพันธุ์อะไรนะครับทารันทูล่าครับโกลเด้นนีทารันทูล่าแล้วสำหรับคนเลี้ยงนี่จะไม่อันตรายเหรอครับแบบจะโดนกัดโดนพิษของมันไหมอะไรเงี้ยฮะส่วนน้อยครับอันนี้ก็อาจจะมีโอกาสแต่น้อยมากครับน้อยมากครับน้อยมากใช่ครับส่วนงูตัวนี้อันนี้เป็นงูหลามค่ะหลามหยกทองค่ะค่ะเป็นงูจริงๆแล้วเป็นงูในบ้านเราเนี่ยค่ะเป็นงูของไทยแต่ว่าคือเมืองนอกได้มีการเอางูหลามในบ้านเราไปพัฒนาสายพันธุ์จนแบบว่ามียีนที่ว่าแบบแตกต่างจากธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือสัตว์พวกนี้จะมีการเพาะเลี้ยงโดยเฉพาะอยู่แล้วไม่ได้จับมาจากในป่าหรือว่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับใช่ครับไม่ใช่ค่ะก็คืออย่างนี้ในป่าจะไม่มีลายพวกนี้
แล้วในป่าเนี่ยลายปกติธรรมชาติเขาจะเป็นสีน้ำตาลสีดำค้ำๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยฮะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นกลไกการป้องกันตัวทางธรรมชาติของเขาด้วย ถ้าเกิดว่าเขามีสีที่สะดุดตานักล่าเนี่ยเขาก็โดนล่าได้คล้ายๆกับว่ามีการพัฒนาสายพันธุ์มาแล้วใช่ครับครับอย่างจระเข้ตัวนี้ก็เป็นลูกของมันใช่ไหมใช่ครับตัวนี้เป็นลูกจระเข้เผือกครับผมตัวนี้จะมีอันตรายแบบจะกัดหรือว่าอะไรก็ถ้าเราเล่นกับเขาเด็กทุกวันบ่อยๆตั้งแต่จะเคยชินเราก็จะเคยชินครับตัวนี้โตมากสุดนี่ก็เท่าจระเข้ไทยปกติเลยฮะโอ้ก็ตัวใหญ่มากเลยนะตัวนี้อายุสักประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ยตัวนี้ประมาณ3 เดือนฮะฟันมันค่อนข้างจะคมมากเลยนะนี่ลืมตัวนี้ไปตัวล่างนี่คืออะไรนะฮะ Black and White Tegu ครับผมเป็นลิซ่าประเภทหนึ่งเป็นสายพันธุ์เป็นกิ้งก่าขนาดใหญ่มาจากอาร์เจนตินาก็คือในเมืองไทยไม่มีแน่นอนไม่มีแน่นอนฮะในคนไทยเนี่ยเข้าใจผิดคิดว่าเป็นพวกตัวเงินตัวทองหรือตะกรวดอะไรพวกนี้คล้ายครับแต่ว่าลักษณะการดำรงชีวิตของเขาจะเป็นอิงไปทางกิ้งก่ามากกว่าอ๋อครับผมขอถามนิดนึงว่ากลุ่มคนรักสัตว์แปลกนี่เขามีการก่อตั้งกันมานานหรือยังฮะก็อย่างของคลอง6เองนะฮะก็ปีนี้จะเข้าปีที่2แล้วครับก็ไม่นานมานี้ไม่นานฮะมันเป็นอะไรที่แปลกใหม่ครับและอย่างของคุณน้ำครับเพิ่งจะตั้งในปีนี้ค่ะพอดีว่าก็เพิ่งมาเริ่มเรียนได้ประมาณวันปีหนึ่งอะค่ะแล้วทีนี้ปุ๊บก็เลยแบบคนรักเรียบยังแบบไม่ค่อยแบบเรียนพวกนี้เท่าไหร่เลยตั้งกลุ่มขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเกิดจากความชื่นชอบของตัวเราเองมาก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมฮะใช่หรือว่ามีเพื่อนชักชวนเข้ามาในชมรมอย่างเงี้ยก็มีเพื่อนชักชวนด้วยอะค่ะบวกกับว่าแบบเราก็สนใจอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยแล้วเขาก็ชวนมาแบบมาเลี้ยงมาให้ข้อมูลแบบปรึกษาอะไรกันเงี้ยค่ะอย่างคนที่สนใจอะครับอยากจะเลี้ยงสัตว์ประเภทพวกนี้นะครับไปหาซื้อหรือไปหาดูได้จากที่ไหนบ้างครับในประเทศไทยของเราง่ายที่สุดเลยนะครับก็คือตลาดนัดจตุจักรครับผมก็จะเป็นแหล่งที่เลี้ยงอยู่แล้วเนาะใช่ครับแหล่งรวบรวมสัตว์เลี้ยงมีทุกประเภทมีทุกสายพันธุ์แต่คือผมไม่ค่อยเห็นนะมันแปลกตามากๆเพราะว่าตามตลาดนัดทั่วไปจะไม่เคยเห็นสัตว์ประเภทพวกนี้ใช่ครับราคาสนวนราคานี่แพงไหมครับแต่ละประเภทของมันเนี่ยก็แล้วแต่ครับผมอยู่ที่สีสันความสวยงามลวดลายด้วยพวกนี้ฮะก็มีตั้งแต่หลักพันจนถึงหลักล้านก็มีโอ้สูงขนาดนั้นเลยครับวิธีการเลี้ยงดูนี่ยากไหมครับแตกต่างกันมากไหมฮะวิธีการเลี้ยงดูสำหรับพวกสัตว์ที่เป็นตระกูลเลปไทล์หรือว่าเลื้อยคลานพวกนี้จะดูแลค่อนข้างง่ายกว่าอย่างเช่นจระเข้หรือว่าตัวนั้นอย่างเช่นตัวนี้ฮะก็พาไปตากแดดให้กินอาหารถ้าใหญ่ขนาดนี้ก็ประมาณวันเว้นวันได้เราให้อะไรเขาเป็นอาหารนะครับถ้าเกิดแล้วแต่สายพันธุ์นะครับอย่างตุ๊กแกตัวนี้ก็ให้กินหนอนนกอะไรพวกนี้ฮะแต่ถ้าเป็นงูเนี่ยก็จะให้กินอาหารเป็นหนูแช่แข็งก็กินอาหารที่เขามีการจัดเตรียมมาให้อยู่แล้วใช่ค่ะตัวนี้โตเต็มที่ยังครับเนี่ยยังค่ะอันนี้ยังเป็นเด็กอยู่เลยค่ะกี่ขวบครับอันนี้เพิ่งจะปีกว่าเองค่ะถ้าโตเต็มที่ก็คือตัวใหญ่มากเลยก็ประมาณ3 เมตรค่ะแต่ก็คือในไทยที่ว่าไม่ใช่ในไทยค่ะคือแบบในเมืองนอกที่ว่าบันทึกสถิติได้ก็คือ5 เมตรกว่าตัวนี้ประมาณ3 เมตรตัวนี้ไม่ถึงค่ะยังไม่ถึงเนาะค่ะตรงนี้ก็มันก็จะเลื้อยของมันไปเรื่อยๆอย่างนี้ใช่ไหมแต่มันก็จะไม่รัดเราไม่ทำร้ายเราไม่ค่ะพวกนี้เขาไม่รัดค่ะคือเขารู้ว่าเราไม่ใช่เหยื่อเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะพวกนี้คือเวลาเขาจะรัดคือต่อเมื่อว่าเขาได้กลิ่นที่เป็นเหยื่ออยากกินเนื้อสัตว์หรืออะไรกลิ่นพวกนกกระทาหรือกลิ่นอะไรที่ว่าเขากินอะไรเงี้ยค่ะอย่างแมงมุมตัวนั้นครับอาหารของเขาคืออะไรครับจะเป็นพวกแมลงครับพวกจิ้งหรีดหนอนนกอะไรพวกนี้ครับได้เหมือนกันก็คือเป็นสดๆมาเลยป่ะครับหรือว่าใช่ครับแมลงจะเป็นแบบสดๆนะครับครับเป็นแมลงตัวเล็กๆผมถามจริงว่าเคยพลาดโดนเขาแบบกัดมีพิษอะไรยังไม่เคยเลยครับเลี้ยงมานานหรือยังครับตัวนี้ครับตัวนี้ปีเดียวครับอันนี้คือโตเต็มที่ยังครับหรือว่าได้มากกว่านี้อีกนิดนึงครับได้อีกหน่อยก็ต้องมีการศึกษากันมาล่วงหน้าไหมครับว่าต้องศึกษาก่อนวิธีการเลี้ยงดูของเราว่าเราเหมาะกับการเลี้ยงสัตว์ประเภทไหนอะไรอย่างนี้ไหมฮะใช่ครับของเมืองนอกครับเขามีการเลี้ยงหรือว่ามีการตั้งชมรมอย่างนี้ไหมฮะอันนี้ของเมืองนอกเนี่ยต้องบอกว่าเขาเป็นสังคมที่ค่อนข้างเปิดนะฮะเขาจะมีกลุ่มที่ใหญ่กว่านี้ใหญ่มากครับผมแล้วเขาจะมีเหมือนกับงานที่เป็นพวกเลปไทล์เอ็กโปอะไรอย่างเงี้ยเอ็กโซติกเพทเอ็กโปงานแสดงโชว์สัตว์ที่เมืองนอกก็จะมีการจัดแสดงโชว์แบบนี้เหมือนกันใช่ไหมครับใช่ครับผมเอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้าครับเราจะกลับมาติดตามพร้อมๆกันนะครับเพราะว่าในเมืองไทยของเราครับก็จะมีการจัดแสดงโชว์แบบนี้เช่นกันครับเดี๋ยวช่วงหน้าจะมีพี่ท่านหนึ่งครับเข้ามาให้ข้อมูลรายละเอียดกับเราครับช่วงนี้พักสักครู่ครับพูดตรงๆนะคนเห็นผมถืองูมาว้ายงูก็จะไม่ชินไม่ใช่ครับการนำสัตว์ไปโชว์เนี่ยงูอย่างเงี้ยไม่มีพิษไม่เอาลูกงูพิษอย่าไปจับ
สนับสนุนโดย Toyota Hilux Levo TRD ปัญหาผมร่วง ผมบาง ผมขาดร่วง ปรึกษาศูนย์การแพทย์ธนบุรี 02-466-9955สวัสดีค่ะคุณผู้ชมถ้าจะพูดถึงคอนโดมิเนียมนะคะเรียกได้ว่าเป็นอสังหาริมทรัพย์ที่ได้รับความนิยมเป็นอันดับต้นๆเลยล่ะค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะในบริเวณกรุงเทพและปริมณฑลบริเวณแนวรถไฟฟ้านั้นคอนโดมิเนียมก็มีการขยายตัวมีการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วมากๆเลยค่ะหรือว่าแม้กระทั่งในต่างจังหวัดตามหัวเมืองใหญ่ๆต่างๆนะคะก็มีการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วจริงๆเลยล่ะค่ะซึ่งก็ไม่น่าแปลกนะคะคุณผู้ชมที่ปัจจุบันนี้คอนโดมิเนียมนั้นจะเป็นที่สนใจของหลายคนค่ะไม่ว่าจะเป็นใครนะคะที่ต้องการซื้อคอนโดมิเนียมเพื่ออยู่เองหรือว่าซื้อเพื่อเช่าต่อซื้อเพื่อลงทุนระยะยาวค่ะและวันนี้ค่ะคุณผู้ชมใครนะคะที่กำลังคิดอยู่ว่าจะหาซื้อคอนโดหรูๆดีๆไว้สักห้องหนึ่งนะคะมีคำแนะนำสำหรับคุณผู้ชมมาฝากกันค่ะเปิดตัวแล้วคอนโดสุดหรู The Penthouse High สุขุมวิท 13 Penthouse สุดหรูสไตล์ Modern Oriental พร้อมสระว่ายน้ำส่วนตัวบนทำเลชั้นเยี่ยมใจกลางถนนสุขุมวิทบริหารงานโดยบริษัท Grand Estate Hotel and Property จำกัดมหาชนภายในงานมีเหล่าคนดังกระเป๋าหนักมาร่วมงานกันมากมายค่ะ High สุขุมวิท 13 ถือได้ว่าเป็นอีกโครงการหนึ่งอยู่ติดกับถนนใหญ่และรถไฟฟ้าเป็นศูนย์กลางธุรกิจและไลฟ์สไตล์ต่างๆถือได้ว่าเป็นทำเลที่มีศักยภาพและมีความหลากหลายของประสบการณ์การใช้ชีวิตในเมืองแบบมีระดับอย่างสมบูรณ์โดยดีไซน์แนวคิดและแรงบันดาลใจด้านสถาปัตยกรรมของโครงการนี้อยู่ภายใต้คอนเซ็ปต์ His and Her ได้รับแรงบันดาลใจมาจากปกเสื้อของผู้หญิงและผู้ชายโดยมีการออกแบบอาคารให้มีเอกลักษณ์เฉพาะเพื่อแสดงให้เห็นถึงความเป็นหนึ่งเดียวของโครงการ High สุขุมวิท 13 นั่นเองค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับตัวเลือกนะคะในการเลือกซื้ออสังหาริมทรัพย์แบบคอนโดมิเนียมที่พุทธนำมาเสนอในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมเนี่ยจะต้องพอใจมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับที่นี่ค่ะคอนโดมิเนียมไฮสุขุมวิท 13 นั่นเองค่ะวันนี้ลาละค่ะสวัสดีค่ะกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะครับอย่างที่ผมได้บอกไปในช่วงที่แล้วครับว่าวันนี้เรายังมีแขกรับเชิญอีกท่านหนึ่งซึ่งจะมาให้ข้อมูลความรู้ครับเกี่ยวกับงานจัดแสดงโชว์ในประเทศไทยครับครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่5แล้วนะครับขอต้อนรับแขกรับเชิญคนนี้นะครับสวัสดีครับแนะนำตัวนิดนึงครับผมบอยครับพิสิทธิ์นิรวันมาจากกลุ่มทักครับ Thailand Association of Reptile Keeper นะครับตรงนี้ก็คือการรวมกลุ่มกันของคนรักสัตว์แปลกคือทุกๆกลุ่มก็จะมีการรวมกลุ่มกันเป็นกลุ่มใช่ครับก็จะมีตามท้องที่คืออย่างน้องคนนี้มาจากคลอง 6ก็คือจะเป็นคนที่เลี้ยงสัตว์บริเวณนั้นนะครับส่วนของผมนี่ก็จะเป็นกลุ่มที่รวมน้องๆเข้ามาอีกทีหนึ่งเพื่อบางทีว่าเรามีกิจกรรมเนี่ยเราจะได้มีทีมเข้ามาช่วยกันหลายๆคนครับแล้วก็ทางกลุ่มทักนะฮะก็จะมีกิจกรรมด้วยทุกเดือนจะเริ่มวันที่ 29 ธันวาคมในครั้งแรกที่พิพิธภัณฑ์เด็กนะครับตรงจตุจักรแล้วก็ทางกลุ่มคลอง 6ก็มีกิจกรรมทุกเดือนเหมือนกันจัดที่ธัญบุรีคลอง 6ก็จะเป็นกิจกรรมย่อยเกิดขึ้นเหมือนกันใช่ครับก็คือเราพยายามที่จะผลักดันให้วงการนี้เป็นที่ยอมรับของสังคมเพราะอย่างพูดตรงๆนะคนเห็นผมถืองูมาว้ายงูวิ่งหนีไม่ชินไม่ใช่ครับการนำสัตว์ไปโชว์เนี่ยงูอย่างเงี้ยไม่มีพิษไม่เอารูปงูพิษอย่าไปจับเราเอาข้อมูลที่จริงๆไปให้กับคนทั่วไปมากกว่าครับทุกวันนี้เนี่ยกระแสตอบรับคนที่กลุ่มคนรักสัตว์แปลกเนี่ยเพิ่มมากขึ้นอย่างไรบ้างไหมครับเพิ่มมากขึ้นครับแต่ด้วยความที่ว่าเศรษฐกิจช่วงนี้ไม่ดีคนก็สนใจแต่ว่าอำนาจซื้อก็ยังถือว่ากำลังทรัพย์อาจจะยังไม่เพียงพอใช่ครับผมเพราะสัตว์บางประเภทอย่างที่คุณก็บอกผมว่าบางตัวนี่ราคามูลค่าเกือบล้านเลยใช่ครับบางชนิดแพงมากอย่างเต่าบางตัวเนี่ยโอเคคุณอาจจะเห็นเต่านาเต่าบกที่เขาปล่อยตามวัดเนี่ยตัวละหลัก10หลักร้อยแต่เต่าบางชนิดครับเต่าน้ำบางตัวเนี่ยเกือบ 20,000 บาทสำหรับไซส์เด็กๆนะครับยิ่งเต่าบกที่เห็นกันจับมาขายกันอย่างเงี้ยบางตัวผิดกฎหมายอย่างเต่าเหลืองที่เห็นกันทั่วไปเนี่ยสัตว์ผิดกฎหมายนะแล้วทำไมสัตว์บางชนิดถึงราคาสูงขนาดนั้นครับด้วยความที่เป็นสัตว์หายากครับแต่ว่าที่ได้มาเนี่ยส่วนใหญ่ในตลาดเนี่ยจะเป็นสัตว์ที่เกิดจากศูนย์เพาะเลี้ยงหรือว่าเพาะเลี้ยงเพื่อการพาณิชย์ตรงนี้ก็เลยนำมาขายได้แต่ด้วยความที่ว่าจำนวนของเขายังมีไม่สูงมากก็เลยทำให้ราคาและความต้องการของคนก็ยังไม่หมด
สัตว์เลี้ยงประเภทพวกนี้ครับต้องมีการจดทะเบียนหรือว่าจดลิขสิทธิ์อะไรกันยังไงบ้าง ถ้าเป็นสัตว์เลี้ยงสายพันธุ์ต่างประเทศพวกนี้นะครับคือทางตลาดใหญ่อย่างอเมริกาเนี่ยเขาเลี้ยงเป็นสัตว์เศรษฐกิจไม่ผิดกฎหมายเราสามารถที่จะเลี้ยงตามบ้านได้เลยไม่ต้องขอใบอนุญาตแต่อย่างน้องที่นำงูเมื่อสักครู่มานะครับอย่างงูหลามทองหรือว่าเป็นจระเข้เผือกตัวเนี้ยพวกนี้เราต้องมีใบครอบครองถูกต้องเราได้ใบมาเสร็จเราต้องเอาใบตัวนี้ไปขึ้นทะเบียนกับกรมป่าไม้ท้องที่เพื่อความถูกต้องว่าโอเคเราเลี้ยงอย่างนี้จริงๆแล้วใบทะเบียนอย่างนี้เราไปขอที่ไหนยังไงจากร้านค้าหรือฟาร์มที่เราซื้อครับเขาก็จะออกใบให้เราใช่ครับเป็นการผลักดันคืออย่างงูสีงูใหญ่งูเหลือมงูหลามเนี่ยที่เป็นงูม็อบนะครับไม่ใช่ลายธรรมชาติเนี่ยตอนนี้ทางราชการเนี่ยอย่างกรมป่าไม้เนี่ยเริ่มเข้าใจแล้วว่ามันเป็นเอ็กโซติกเพทมันไม่ใช่สัตว์ป่าเพราะด้วยความที่ว่าสัตว์ป่าสีอย่างเงี้ยมันไม่มีแล้วในธรรมชาติเขาก็โอเคจบไปแต่เพื่อความปลอดภัยเราก็มีใบขึ้นทะเบียนให้เรียบร้อยถูกต้องเพื่อง่ายต่อการตรวจสอบของทางราชการด้วยครับแล้วอย่างสัตว์บางประเภทที่ไม่ต้องไปจดทะเบียนอย่างนี้ครับทางด้านของหลักกฎหมายถือว่าผิดกฎหมายไหมครับไม่ผิดกฎหมายครับผมอย่างถ้าผมเลี้ยงเนี่ยงูบอลไพทอนเนี่ยเลี้ยงไว้5ตัวที่บ้านก็ไม่ผิดกฎหมายจะผิดกฎหมายก็คือก่อกวนบ้านข้างเคียงตรงนั้นแค่นั้นเองนะครับเพราะเราสามารถเลี้ยงได้อย่างที่ผมรู้จักนะครับบางคนเลี้ยงเกือบ1,000 ตัวข้างบ้านไม่มีใครว่าเลยเป็นฟาร์มเลยสัตว์เศรษฐกิจเลยปีหนึ่งทำเงินได้ 6-7 หลักเลยนะครับที่มีข่าวที่โดนจับกันนั่นคือเป็นพวกสัตว์ป่าที่ไปลักลอบจับกันมาใช่ไหมใช่ครับคือเราจะบอกว่าสัตว์ป่ามันก็คือไม่สมควรที่จะมาเลี้ยงอยู่แล้วด้วยความที่ว่าสัตว์ป่าความเชื่องมันจะสูงไม่เท่าสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงเนี่ยผมถือได้ทั้งวันเลยออกงานคนสัมผัสวันหนึ่งเป็น1,000 คนไม่มีการโดนทำร้ายแน่นอนคนที่สนใจเบื้องต้นอย่างนี้เราจะแนะนำเขายังไงบ้างได้บ้างครับที่อยากจะลองเลี้ยงดูสนใจเบื้องต้นนะครับก็ศึกษาข้อมูลก่อนเลยทางอินเทอร์เน็ตหรือว่ายังไงฮะทางอินเทอร์เน็ตก็ได้หรือถามจากผู้ที่เคยเลี้ยงก็ได้จะสะดวกกว่านะครับพอมีข้อมูลแล้วค่อยเริ่มเลี้ยงเพราะอย่างบางคนเนี่ยเลี้ยงไปโดยที่ไม่มีข้อมูลเกิดการสูญเสียเราซื้อมาไม่ใช่ตัวละบาท2 บาทพอตายไปเราก็เสียดายเพื่อความปลอดภัยกับกระเป๋าและตัวคุณเองว่าสัตว์บางชนิดการดูแลเป็นพิเศษอย่างจระเข้อย่างเงี้ยถ้าบอกว่าดุไหมว่าจระเข้ผมบอกทุกคนเลยว่าไม่เชื่องนะครับอย่างงูคอนอย่างนี้เราสามารถที่จะเลี้ยงได้ไหมเลี้ยงได้ครับเราสามารถที่จะพัฒนาสายพันธุ์เข้าไปได้คือต้องเรียกว่าเป็นสีสันหรือฝรั่งเขาเรียกว่ามอฟอะครับงูคอนเนี่ยมีเป็นพันมอฟแต่สำหรับงูบอลไพทอนเนี่ยตอนนี้นะครับมี 4,000 กว่ามอฟ 4,000 กว่าลวดลายสูงมากก็คือขึ้นอยู่กับว่าใครไปเพาะพันธุ์หรือว่าเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมอย่างไรถูกไหมคือต้องบอกว่าไม่ได้เปลี่ยนแปลงพันธุกรรมนะครับคือเขาเป็นลวดลายของเขาเหมือนสุนัขครับมีหลายลายเราสามารถที่เอาลายพวกนี้แล้วลายพวกนี้เขาส่งต่อได้ทำเป็นการดีไซเนอร์ม็อบให้มันสวยขึ้นเนี่ยอย่าง LPG ตรงนี้ก็มีการนำมาผสมให้มันเป็นสีต่างๆนะครับสีสันสวยงามมากมายมีการข้ามสายพันธุ์ไหมครับอย่างงูอะไรเงี้ยมีบ้างครับมีบ้างอย่างงูบอลพวกนี้ก็มีการเข้ากับงูหลามพอได้มาปุ๊บลูกราคาก็จะแพงมากครับวิธีการดูแลเอาใจใส่ครับของคุณก้องดูแลเอาใจใส่สัตว์เลี้ยงของตัวเองยังไงบ้างให้อาหารแล้วเวลาอยากหยิบออกมาเล่นสัก10 นาทีก็มาเล่นแล้วก็คอยดูว่าเขาขับถ่ายหรือเปล่าค่อยทำความสะอาดอย่างของคุณน้ำครับมีการดูแลเอาใจใส่พิเศษยังไงบ้างก็คืออาทิตย์หนึ่งอย่างน้อยเราต้องเล่นกับเขาแบบวันละครั้งหรือไม่ก็2อย่างเงี้ยค่ะแต่ก็คือเล่นประมาณแบบสักชั่วโมงนึงอะไรเงี้ยเพื่อว่าให้เขาคุ้นเคยชินกับเราอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จะคอยแบบมันจะมีช่วงที่ว่าเขาจะแบบขับถ่ายเงี้ยเป็นเวลาแบบเหมือนแล้วเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าจะขับถ่ายช่วงไหนอะไรยังไงคือหลังจากที่ว่าเขากินไปปุ๊บเขาประมาณสัก 3-4 วันเขาจะเริ่มย่อยแล้วก็เริ่มขับถ่ายค่ะคือช่วงนั้นคือเป็นช่วงที่ว่าเรารู้แล้วคือต้องเตรียมทำความสะอาดเก็บเขาแล้วค่ะสุดท้ายนี้ครับอยากให้ทั้ง3คนฝากถึงผู้ชมทางบ้านนะครับที่สนใจอยากจะลองหันมาเลี้ยงสัตว์แปลกดูครับค่ะก็อยากจะฝากกับทุกคนทางบ้านว่าคืออยากให้แบบศึกษาข้อมูลดีๆก่อนที่ว่าจะเอาเขามาเลี้ยงก่อนค่ะอย่างน้อยคือสักประมาณแบบอาทิตย์นึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเหมือนเราแบบรู้ตัวว่าเนี่ยเราสามารถเลี้ยงเขาได้นะอะไรได้ค่ะประมาณนี้ครับก็นะครับสำหรับผู้ที่สนใจอยากเลี้ยงนะครับก็ขอให้แบบว่า
เป็นคนที่รักสัตว์จริงๆไม่ใช่ว่าเลี้ยงตามกระแสอย่างนี้ไม่ใช่แบบเลี้ยงทิ้งขว้างเลี้ยงแบบว่าพอเบื่อเขาแล้วก็ไปปล่อยเพราะว่าสัตว์พวกนี้เนี่ยพอปล่อยไปแล้วเนี่ยเขาดำรงชีวิตอยู่ไม่ได้แน่นอนเขาก็จะตายครับครับผมครับก็ฝากถึงผู้เลี้ยงนะครับคือ Exotic Pet เนี่ยเป็นสัตว์ที่ดูแลน้อยอย่างเล็บไทยนะครับอย่างงูเนี่ยดูแลอาทิตย์ละครั้งยังได้แต่การดูแลของงูเนี่ยมันก็จะพิเศษกว่าสัตว์ทั่วไปนิดนึงคือโอเคเราอาจจะกินอาหารหรือการเรื่องการขับถ่ายนะครับอย่างที่น้องเขาบอกเนี่ยมันก็ส่วนหนึ่งแต่มันก็จะดีกว่าสัตว์บางชนิดคือพวกนี้กินอาทิตย์ละครั้งขับถ่ายอาทิตย์ละครั้งสำหรับผู้ที่ไม่ค่อยมีเวลา Exotic Pet เป็นทางเลือกที่น่าสนใจนะครับเบื้องต้นก็คือต้องมีข้อมูลอย่างหาข้อมูลง่ายๆเนี่ยลองดูที่หน้าเพจคลอง 6เพจทาร์กหรือราชบุรีเนี่ยเวลามีกิจกรรมเราจะประกาศกิจกรรมในนั้นเข้าไปสัมผัสตัวจริงได้ก่อนสัมผัสก่อนว่าคุณชอบอะไรแล้วก็ถามข้อมูลแล้วค่อยเริ่มเลี้ยงก็ได้ครับยินดีครับเราสามารถให้คำแนะนำเกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์แปลกได้นะครับเอาละครับวันนี้ต้องขอบคุณกลุ่มคนรักสัตว์แปลกทั้ง3คนนะครับขอบคุณมากๆเลยครับที่เสียสละเวลามาพูดคุยในรายการนะครับรวมไปถึงสัตว์แปลกน่ารักแบบนี้นะครับที่คุณผู้ชมได้เห็นกันสำหรับวันนี้ครับหมดเวลาของรายการรู้เรื่องเมืองไทยแล้วนะครับสำหรับสัปดาห์หน้าจะมีเรื่องราวอะไรดีๆเกิดขึ้นนะครับต้องติดตามในวันอังคารหน้าครับวันนี้เราทุกคนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ